ผักไอโดรน้ำตาลจากใจใส่ใจก้านจากที่นี่บ้านบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังต้นจากหนึ่งต้นเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยมุงหลังคาเคยเห็นไหมคะลูกจากเอามาทำเป็นลูกจากร้อยแก้วสามารถที่จะไปทำน้ำหวานจากน้ำตาลจากเป็นเครื่องใช้ได้ด้วยพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราชมกันต่อเลยค่ะใครชอบผลิตภัณฑ์จากนะครับที่นี่สามารถแปรรูปออกมาได้หลากหลายจริงๆแล้วเราก็เอามาเคี่ยวนะคะใช้เวลาการเคี่ยวเนี่ย4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ยตลอดเวลาในการเคี่ยวเราต้องใช้คนตลอดนะคะเพราะว่าถ้าไม่คนเนี่ยมันจะติดก้นกระทะและทำให้ไหม้นะคะกลิ่นก็ไม่หอมเหมือนกับเป็นน้ำตาลจากที่เราจะได้มาจากต้นที่แท้จริงอะค่ะสามารถเรามาปรุงอาหารได้นะคะใช้แทนทำกับข้าวก็ได้เพราะใช้เป็นน้ำตาลหรือว่ามันมีรสเค็มอยู่แล้วของน้ำตาลจากนะคะแล้วก็สามารถเอาไปชงกับกาแฟได้นะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นธรรมชาติ 100% นะคะเพราะว่าเราไม่มีการปรุงแต่งใดๆก็ไม่มีการเติมน้ำเลยนะคะน้ำตาลจากเนี่ยสามารถที่จะเป็นรายได้ประจำของคนที่นี่นะคะเพราะตอนเช้าเนี่ยเขาใช้เวลาไปหามาแล้วก็พอตอนบ่ายเนี่ยพอเสร็จเป็นขวดเนี่ยค่ะเขาสามารถจำหน่ายได้แล้วก็มีรายได้เข้าครัวเรือนได้อย่างดีอะค่ะอาชีพอันนี้เขาเรียกว่าปากกัดตีนถีบค่ะชัดๆเลยค่ะเนี่ยจะปากปากค่ะแล้วก็จะตีนแล้วก็ตีบแม่นั่นมุกหรือเปล่าครับที่เห็นนี่คือใบจากที่เขาเอามามวนยาเส้นกันนั่นแหละส่วนก้านของจากเขาก็ไม่ทิ้งนะครับเก็บก้านยาวๆเอามาสานให้เป็นเครื่องจักสานกลายเป็นตะกร้าของใช้ในครัวเรือนสวยๆสร้างมูลค่าเพิ่มไปอีกต่อหนึ่งแถมทางกลุ่ม U2T ยังแนะนำการสร้างคอนเทนต์ถ่ายภาพและการขายบนตลาดออนไลน์อีกด้วยในด้านของนวัตกรรมทางกลุ่มก็ได้ส่งเสริมการปลูกผักโดยใช้ระบบอัจฉริยะควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยผ่านสมาร์ทโฟนในมือถือเนี่ยนะคะจะแจ้งตอนนี้ก็คือจะแจ้งระบบว่าน้ำปกติไหมไหลเวียนปกติไหมค่า pH ของน้ำหลังใส่ปุ๋ยเป็นยังไงถึงเราจะอยู่ที่ไหนเราก็จะสั่งการผักของพวกเราได้นะคะปลูกไม่ยากครับเนี่ยต้องเปิดให้น้ำหมุนเวียนอย่างนี้ก็เพิ่งทำเนี่ยไอ้น้องมาแนะนำให้ครับค่ะมาแนะนำเพราะว่าลุงก็เป็นเกษตรกรอยู่พอดีแล้วก็สนใจที่จะปลูกผักไอโดรโปนิกอยู่พอดีค่ะจากนี้ก็มามอบแปลงผักให้แล้วก็มีขั้นตอนของการปลูกวิธีการดูแลการใส่ปุ๋ยค่ะแล้วก็ลุงก็สนใจก็เลยมามอบแปลงผักชุดนี้ให้กับลุงเขาค่ะรวมถึงการสนับสนุนให้ทางโรงเรียนได้ลองใช้และสอดแทรกเข้าไปกับการเรียนการสอนของเด็กด้วยค่ะนี่ก็ยังมีของดีอีกหนึ่งอย่างนะคะในตำบลบางหมากที่เราจะพาไปดูกันวันนี้ก็คือไก่เค็มสมุนไพรบางหมากค่ะไปดูกันเลยค่ะของดีที่ว่าก็คือเขาเอาใบเตยหอมๆมาปั่นละเอียดแล้วมาผสมกับเกลือแล้วเอาไปพอกกับไข่เป็ดทิ้งไว้จนไข่เค็มกลายเป็นไข่เค็มสมุนไพรใบเตยกลุ่มผู้สูงอายุตำบลบางหมากสวยและน่ากินจริงๆไก่เค็มสมุนไพรบางหมากจ้าพวกเราชาว U2T ตำบลบางหมากมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาทำงานในชุมชนและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานของเราที่ได้ทำไว้ในครั้งนี้ชุมชนจะสามารถดูแลตัวเองและก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต่อไปนี้ชุมชนของเราจะอยู่อย่างยั่งยืนและมั่นคง